เราทั้งหลายผู้ไม่มีความกังวลมีชีวิตเป็นสุขดีหนอเมื่อกรุงมิถิลาถูกเพลิงเผาผลาญอยู่อะไรๆของเราไม่ได้ถูกเผาผลาญไปเลยเราทั้งหลายผู้ไม่มีความกังวลมีชีวิตเป็นสุขดีหนอเมื่อแว่นแคว้นถูกโจรปล้นพวกโจรไม่ได้นำอะไรๆของเราไปเลยเราทั้งหลายผู้ไม่มีความกังวลมีชีวิตเป็นสุขดีหนอเราทั้งหลายจักมีปีติเป็นภักษาเหมือนเทวดาชั้นอภัสราฉะนั้น